คุณนลินเคยทำผิดกฎโรงเรียนไหมอะคะสวัสดีค่ะพวกเราเป็นหนึ่งในทีมนักแสดงจากซีรีส์เรื่อง Chase เด็กเรียบร้อยนะคะนิกกี้รับบทเป็นเบลค่ะอิงแลนด์รับบทเป็นเอิญค่ะสวัสดีค่ะมุกวรณิตค่ะรับบทครูนารินในเรื่องเชสค่ะซูนานิชานะคะรับบทเป็นมิงค่ะสวัสดีค่ะมินนะคะรับบทเป็นโซฟีค่ะสวัสดีค่ะโอปอค่ะรับบทเป็นเอมี่ค่ะสวัสดีค่ะชื่อปุ้ยฝ้ายธารทิพย์ค่ะรับบทเป็นเจนค่ะสวัสดีค่ะพลอยจุฑามาศค่ะรับบทเป็นนาโนค่ะค่ะของมุกเป็นศิษย์เก่าของโรงเรียนอทค่ะแล้วก็กลับมาเป็นคุณครูของโรงเรียนนี้เพราะฉะนั้นก็จะมีความแบบเข้าใจทั้งนักเรียนแล้วก็เข้าใจทั้งโรงเรียนค่ะก็เป็นศิษย์เก่าโรงเรียนอทเหมือนกันค่ะแล้วก็เป็นคนสนิทของครูนลินด้วยเช่นกันเบลเนี่ยจะเป็นแบบเด็กดูเหมือนเกเรแบบเหมือนเป็นเด็กเกเรในอุดมคติของทุกคนค่ะที่แบบแหกกฎของโรงเรียนหมดเลยใช่แบบโดดเรียนไปสู่บุหรี่บนดาดฟ้าอีกอะไรแบบนี้ใช่แก่นเลยล่ะแก่นแก้วเลยแก่นแก้วเลยแล้วเนี่ยล่ะอันนี้ก็จะเป็นอ่างตรงกันข้ามก็คือจะเป็นเด็กที่เป็นแบบแอบมีความเรียบร้อยอยู่ประมาณนึงแต่เรียบร้อยจริงไหมไม่รู้เหมือนกันก็เรียบร้อยจริงๆก็เป็นเรียบร้อยแหละใช่อันนี้ก็อาจจะไม่ใช่คนไม่ดีก็ได้หรือเปล่าไม่รู้ ในเรื่องโซฟีก็จะเป็นประธานนักเรียนเป็นคนที่แบบถูกเลี้ยงดูมาให้เป็นผู้หญิงที่เพอร์เฟกต์ก็คือแบบต้องสอบได้ 4.00 เท่านั้นแล้วถ้าเราสอบไม่ได้มันจะเป็นยังไงโหหนักเลยคือแบบที่บ้านแม่ก็จะทำร้ายตัวเองซึ่งเป็นภาพที่โซฟีเห็นมาตั้งแต่เด็กแล้วทำให้ชีวิตเนี่ยโซฟีจะห้ามพลาดเด็ดขาดต้องเป็นคนที่เป๊ะมากส่วนของเอมี่ถ้าคนมองคร่าวๆคือเอมี่เนี่ยเป็นสาวป๊อปตัวท็อปของโรงเรียนเด็กกิจกรรมอะไรอย่างนี้แต่จริงๆแล้วที่บ้านเขาแบบว่าแอบแบบไม่ค่อยได้รักเขามากเท่าที่ควรส่วนใหญ่เขาจะให้มอบความรักให้กับพี่ชายอย่างเงี้ยแล้ววันหนึ่งเหมือนเอมี่ก็มีคนที่เข้ามามอบความรักตรงนั้นให้แบบที่เอมี่ไม่เคยได้รับคนนั้นจะเป็นใครก็แถวๆนี้แหละมีคนอื่นอีกไหมเนี่ยนี่วันนี้ก็ในเรื่องเป็นคาแรคเตอร์แบบเด็กใหม่ที่เขาเรียกว่าตามทันโลกไหมก็ตามทันแหละแต่ก็แบบเป็นฟิลซื่อๆอะไรอย่างนี้เป็นฟิลซื่อๆแล้วกันคาแรคเตอร์คาแรคเตอร์นาโนคนจะนิยามว่าเป็นควีนเป็นแก๊งตัวแม่อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะมีความคือพลอยคิดว่านาโนไม่ได้เป็นคนคิดไม่ดีกับคนอื่นแต่เขาก็จะมีโลกของเขาที่ไม่ได้อยากให้ใครเข้ามายุ่งหรือล้ำเส้นเขานั่นแหละค่ะส่วนสโลแกนของนาโนก็จะเป็นแก๊งมือตบตบวอลเลย์บอลตบวอลเลย์บอลชอบไอ้นี่หรือเปล่าชอบเล่นกีฬาใช่เล่นกีฬาตบลีดด้วยตบลีดตบลีดตบลีดโอ้จริงๆถ้าตัวละครตอนนี้ก็เป็นคุณครูเนาะแล้วก็แบบต้องอยู่กับนักเรียนอะไรเงี้ยจริงๆก็จะเหมือนกับชีวิตจริงเพราะว่าตอนนี้มุกก็ทำค่ายนี้แล้วก็มีนักแสดงในสังกัดก็เป็นน้องๆอย่างเงี้ยแล้วก็คล้ายๆเหมือนเป็นครูกับนักเรียนอยู่ในตอนนี้อันนี้ที่สิ่งที่เหมือนกันค่ะก็ส่วนตัวว่าต่างพอสมควรนะคะไม่แน่ใจว่ามีพาร์ทไหนที่เราจะเหมือนกันไหมถ้าให้นับเป็นเปอร์เซ็นต์คือเอาจริงๆในตัวละครของเรื่องนี้เนาะเขามีการคัดนักแสดงมาก่อนแล้วก็ค่อยแบบพัฒนาบทเนาะซึ่งเขาจะแบบหยิบนิสัยหรือเอลิเมนต์บางอย่างของตัวจริงเราไปพัฒนาเป็นตัวละครอยู่แล้วซึ่งนี่แกมองว่าเบลมีความเหมือนเราแค่ประมาณแบบ30%คืออาจจะเหมือนในเรื่องของความแบบความนิ่งถูกและเรามีนิสัยที่ห้าวบ้างแต่ว่ามันคือ30%แต่ของเบลมันคือแบบพัฒนาจากความตรงเนี้ยเป็น100%เบลเลยใช่ก็คือแบบนิ่งก็คือนิ่งเลยแบบจะแบบแก่นก็แก่นสุดเลยอะไรอย่างเงี้ยเบียวด้วยเอาจริงบางทีมีแอบเบียวบางบทใช่โดยเฉพาะคำพูดบางคำพูดในห้องเรียนอะไรแบบนั้นอะไรนี่น่ะส่วนของอิงแลนด์เนี่ยมันมีความก้ำกึ่งนะคือหมายถึงว่ามีความเหมือนอิงแลนด์ตรงที่จะชอบเป็นผู้ตามมากกว่าโดยส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็นคนที่เขาเรียกว่าอะไรก็มีความแบบอ่อนโยนอยู่บ้างอะไรเงี้ยแต่ก็ไม่ได้แบบสงบแบบถึงขั้นอะไรแบบนั้นอย่างน้อยมีไฟบ้างนิดหน่อยมีไฟบ้างนิดหน่อยอะไรเงี้ย
ของมีนาคือเป็นประธานนักเรียนเหมือนกันแล้วก็รู้สึกว่าเป็นคนนิ่งๆเหมือนกันแล้วก็แบบโซฟีจะเป็นคนที่ไม่ค่อยสนใจความรู้สึกตัวเองเท่าไหร่จะแบบแคร์ความรู้สึกของคนรอบข้างเยอะกว่าซึ่งมินคิดว่าก็มีส่วนคล้ายใช่พอมินจะเป็นคนที่ชอบช่วยเหลือคนอื่นมากๆส่วนของเอมมี่กับตัวโอปอรู้สึกว่าความเหมือนของตัวละครก็คือหนูจะไม่ใช่คนที่เรียบร้อยมากเท่าไหร่จะเป็นฟีลแบบว่าแกนห้าวๆแกนนิดนึงในพาร์ทนั้นก็คิดว่าเหมือนเอมมี่แค่ประมาณแบบ 30% แค่ความห้าวหรืออะไรงั้นแต่ว่าเรื่องแบบอุ้ยชู้สาวเรื่องฮอตไปทั่วอะไรเงี้ยอันนี้อาจจะขอไม่เป็นโอวอลเลยใช่ ถ้าของพลอยพลอยรู้สึกว่านิสัยไม่ได้เหมือนขนาดนั้นแบบไม่ได้เหมือนเลยเพราะว่านาโนจะมีความเป็นแบบเหมือนต้องการการยอมรับจากคนรอบข้างมากๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ถ้าเรื่องภายนอกอันนี้ไม่แน่ใจความสวยความสวยหรือเปล่าถ้าในตัวเจนอาจจะเป็นคนเป็นฟีลแบบอ่องเหมือนกันเป็นฟีลอ่องเหมือนกันอะไรเงี้ยมองโลกในแง่ดีเหมือนกันอะไรอย่างงี้แต่ว่าบางคาแรคเตอร์ของเจนเนี้ยบางทีมันก็จะมีที่แบบไม่ได้ตรงมากขนาดนั้นอะไรเงี้ยอย่างแบบเบื้องหลังแบบสตอรี่แบบแบ็คกราวด์ที่แบบครอบครัวหรืออะไรอย่างเงี้ยใช่แต่ก็รู้สึกว่าถามว่าตรงในด้านที่ดีไหมด้านที่ดีก็ตรงนะใช่เข้าใจเพราะว่าในเรื่องเจนคือเป็นคนธรรมดาที่สุดแล้วดูเป็นปกติที่สุดแล้วใช่แต่ก็จะอ่องนิดนึงอะใช่คู่ที่ท็อกซิกสุดในตอนนี้ก็คิดว่าจะเป็นคู่ของคิดว่าใครของเราคิดว่าเอมมี่โซฟีเอมมี่โซฟีเหมือนกันเพราะว่ามันดูยากทั้งเรื่องครอบครัวทั้งเรื่องความสัมพันธ์ส่วนตัวกันเองด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะท็อกซิกมันต้องคู่นี้อยู่แล้วมันต้องคู่นี้อยู่แล้วมันก็ชัดเจนอยู่นะมันแบบ happen suddenly เลยอ่ะนี่มองเป็นแบบเอมี่โซฟีเหมือนกันไม่คือมันด้วยความแบบว่าเขาชอบกันอะเนาะแต่ว่าฝั่งผู้ใหญ่แบบไม่ได้เห็นด้วยและทำให้ความสัมพันธ์ของทั้งคู่มันแบบร้าวฉานใช่นั่นแหละมันเลยแบบมันไม่ใช่แค่คนสองคนอะแต่มันดันมีแบบคนมาเกี่ยวข้องด้วยมันเลยแบบโอ๊ยท็อกซิกกว่าเดิมอีกอะไรเงี้ยแล้วจากอะไรนะ EP 5แอบเห็นอะไรเอมมี่ไปกับใครอะไปกับน้องไออุ่นทำไมยิ่งกว่าเดิมอีกคนลุกเลยunhealthy relationship เลยถูกคือแบบมีคนนี้แล้วดามใจเลยอะไรเงี้ยเรื่องมันจะเป็นไงนั่นแหละค่ะก็เราติดตามค่ะคนจะเป็นคู่เรานะเพราะว่าเราก็ถ้าเทียบกับคนอื่นก็อาจจะเป็นคู่เราหรือเป็นเพราะเราแสดงเองเราเรียนรู้ก็ไม่หรือมันอาจจะเรียกความสัมพันธ์นี้ว่า situationship ไม่รู้ทุกคนเคยได้ยินกันหรือเปล่าsituationship ความสัมพันธ์แบบทำทุกอย่างเหมือนแฟนแต่เราไม่ใช่แฟนกันเพราะว่าตอนเริ่มเรื่องมาเนี่ยเราคือแบบเล่าร้อนเลย แต่พอหลังๆเริ่มมีน้ำตาใช่ก็คือเรียกได้ว่าท็อกซิกมากคือเข้ากับพิกแบบร้องไห้บ่อยเนาะใช่คือมันความสัมพันธ์นี้มันท็อกซิกเพราะว่าเรารักกันแต่เราไม่สามารถจะเป็นแฟนกันได้ด้วยแบบปัจจัยอื่นๆใช่เราก็เห็นคอมเมนต์ที่คนคอมเมนต์มาว่าสิ่งที่เจ็บที่สุดคือต้องเลิกกันทั้งที่ยังรักกันโหอันนี้รู้สึกท็อกซิกแบบเจ็บมากเจ็บที่รักแต่ไม่อาจให้เธอรู้งั้นหมุนเลยโหตอบพร้อมกันเลยไหมล่ะมาพร้อมกันเลย1 2 3เอมี่โซฟีแต่คืออันนี้มองได้2แบบอย่างเอมี่โซฟีคือเขาก็ท็อกซิกแหละใช่แต่ด้วยความสัมพันธ์ของเบลน่ะมันก็ยังมีความแบบซับซ้อนอยู่นะเหมือนแบบรักเขาข้างเดียวหรืออีกคนนึงก็ไม่มั่นใจในตัวเองอะไรเงี้ยอันนั้นมันจะเป็นฟีลแบบรักเขาข้างเดียวแต่ว่าเจนาโนล่ะเจนาโนล่มันเป็นยังไงรักเขา2ข้างเลยแต่ไม่รู้เขารักหรือเปล่าอย่างนี้ได้ปะมันอยากข้ามเส้นความเป็นเพื่อนอะไรอย่างงี้หรือเปล่าไม่รู้เฮ้ยดูจบหรือยังคุณดูจบหรือยังต้องรอดู EP 6นี่ไม่แน่แต่ก็ต้องรอดูแต่ที่จริงคิดว่าที่ท้องเสียสุดก็น่าจะเป็นเอมี่โซฟีนะเพราะว่าเหมือนพี่เอมี่เขาแบดไงเขาเลดแฟกเขาแบบหลายคนเกินใช่โซฟีคุณแม่เขาก็ดุเนาะใช่ค่ะเฉดก็คือเฉดสีแล้วก็เงาของตัวเองนะคะว่าแบบจริงๆแล้วแต่ละคนก็จะมีแบ็คกราวด์ของตัวเองอะไรเงี้ยของครูนลินมันก็ให้เป็นสีเทาละกันเราก็เคยเป็นทั้งนักเรียนที่ทำผิดกฎแล้วก็
แล้วก็เป็นครูที่เข้าใจนักเรียนแล้วก็เข้าใจโรงเรียนด้วยมันก็อยู่ตรงกลาง นี่ส่วนตัวว่าเป็นสีกลมค่ะ อืม ก็คือมีความไม่ได้เป็นสดใสเกินมันไม่ได้น้ำเงินเกิน แต่ก็ไม่ได้ดำอะค่ะ แต่ก็มีความแบบเป็นโทนเย็น ตามคำนิยามแล้วกัน อืม โรงเรียนที่น่าอยู่ของเราเนี่ย บอกให้เด็กทุกคนเป็น เป็น เด็กเรียบร้อย เรียบร้อย ทุกคนเหมือนผ้าขาวที่พับไว้ อืม แต่ทุกคนมันไม่ได้เป็นสีขาวอะ ใช่ทุกคนไม่ได้ โดยเฉพาะในโรงเรียนหญิงล้วนทุกคนมันไม่ได้เรียบร้อยกันอยู่แล้ว ถ้าเอาในชีวิตจริงมาด้วยอะเนาะ อืม เพราะฉะนั้นเชดก็หมายถึงอัตลักษณ์ความเป็นตัวตน identity ต่างๆ ของ อืม ตัวเองครับ ที่แบบไม่ได้เหมือนที่โรงเรียนกำหนดไว้ ใช่ นั่นเองใช่แล้วก็ถ้าให้เปรียบตัวเองเป็นสีเนาะ เป็นสี เห็นเบลเป็นสีแบบแดงๆม่วง แดงแบบกำ เออ นิดนึง ๆแปลว่าเห็นตรงกัน เห็นตรงกัน คือมี แดง ภาพสีขึ้นมาในหัวตอนนี้ แด แต่ ง ว่าแบบ แดงๆม่วงๆ เออประ กำ มาณนั้น ๆอะไรประมาณนั้น เดี๋ยวตอนนี้หาสีชาสีแล้วอยู่ตรงไหนดีเนาะอย่างเงี้ย แบบนี้เลย ใช่แต่เป็นในกำเอาในเรื่องหมูอย่างเงี้ยเนาะ ส่วนของเอิญเนี่ยให้เป็นอันนี้แบบไม่ตามหลักของสีอะไรใดๆนะแต่นี่เป็นความรู้สึกแบบว่าถ้าเปรียบเทียบเนาะก็จะให้เป็นสีแบบเขียวแหละ เป็นเขียวแต่ว่าเป็นเขียวที่ออกแบบบอบช้ำนิดนึง มีความแบบเกือบจะติดเหลือง จะเป็นติดเหลือง เออ เป็นฟิวนั้นแอบม่วงนิดนึงก็ได้ ตอนนี้หาละอยู่ตรงไหนดีเนาะอย่างเงี้ยเลยครับผม เฉดในมุมมองของหนูก็เฮ้ยมันคืออะไรนั่นดิมันคืออะไรทุกคนวินช่วยดีเอาวิน คือ ก่อน มินคิดว่าเฉดสำหรับมินอะหมายถึงหน้ากาก โอ้ ที่เราจะต้อง cover ไว้ ข้างหน้าอาจจะเป็นสีขาว แต่จริงๆข้างหลังอะเราไม่รู้ว่าภายในทุกคนอะเป็นสีอะไรถูกไหมแต่ว่าเราต้องแบบ pretend to be แบบผ้าขาว ซึ่งโซฟีอะมินให้เป็นสีเทาเพราะว่าจริงๆแล้วอ่ะก็เป็นเด็กธรรมดาคนหนึ่งสีขาวนี่แหละแต่เรื่องราวของที่บ้านอ่ะมันหนักมากจนเป็นสีดำทำให้โซฟีอ่ะโตขึ้นมาหลอมลงเป็นสีเทาค่ะ นี่ว่าในมุมมองโอปอลก็คงไม่ต่างจากมินมากว่าเฉดมันคืออะไรเฉดเพราะว่าเฉดในชื่อเรื่องเนี้ยมันจะสื่อว่าเฉดสีของโรงเรียนเนี้ยเป็นสีขาวแต่จริงๆแล้วเด็กนักเรียนทุกคนในโรงเรียนนั้นอ่ะก็มีเฉดสีของตัวเองซึ่งหนูมองว่าเอมมี่น่าจะเป็นสีแบบแดงเลือดหมูไหมเขาดูเป็นสาวป๊อปสาวเท่ตัวฮอตประมาณนั้นค่ะ เฉดในมุมมองของตัวแบบตัวปุยฝ้ายเองเนาะที่ไม่ได้เป็นตัวเจนตัวปุยฝ้ายเองรู้สึกว่าก็ในมุมมองเฉดก็คือน่าจะเป็นแบบเฉดสีนี่แหละที่มีหลายคาแรคเตอร์แล้วก็หลายอิโมชันอลต่างกันซึ่งแบบแต่ละเฉดก็จะมีอิโมชันอลที่ต่างกันทำให้แบบเวลาเรานึกถึงเฉดนี้ก็นึกถึงแบบความรู้สึกอีกแบบหนึ่งอะไรอย่างนี้แล้วก็ส่วนแบบนิยามให้เฉดตัวเองเป็นสีอะไรนี่ยังให้มันเป็นสีส้มเพราะว่าอาจจะไปแอดด้วยนิดนึงเพราะว่าส่วนตัวชอบสีส้มแต่ว่ารู้สึกว่าตัวเองก็แบบรู้สึกว่าสดใสแหละแต่ว่ามันก็ยังมีความติดแบบส้มๆอยู่เพราะรู้สึกว่ามีสีสันไงโอเค อยู่กับนาโนแล้วเขามีสีสันไง ก็จริง ส่วนพลอยจริงๆพลอยคิดเหมือนปุยฝ้ายเรื่องเฉดว่าจริงๆพลอยรู้สึกว่าเฉดมันเป็นเหมือนการบ่งบอกคาแรคเตอร์ของแต่ละคนในชีวิตจริงก็ด้วยพลอยรู้สึกว่าพี่ๆหรือว่าตัวปุยฝ้ายพลอยเองก็คงจะมีเฉดสีที่เราชอบอยู่แล้วที่เราชอบอยู่แล้วแตกต่างกันแล้วสามารถบ่งบอกคาแรคเตอร์ตัวเองได้ว่าแบบเราเป็นคนยังไงสดใสหรือเป็นคนแบบนิ่งๆขรึมๆอะไรอย่างเงี้ยอย่างพลอยนิยามให้ตัวนาโนเป็นสีแดงแต่ตัวพลอยเองพลอยให้เป็นสีแบบสีม่วงละกันแต่ว่าไม่ได้แรงเท่านาโนเลยเพราะนาโนเขาจี๊ดจ๊าดเกินอ่ะใช่เขาแบบตัวแม่เนาะใช่ ตอนนี้คนดูน่าจะเข้าใจผิดในเรื่องของเราหรอกตอนนี้คนดูยังไม่รู้ว่าครูเนี่ยเป็นยังไงดีหรือร้ายซึ่งจริงๆมุกก็จะบอกว่าในเรื่องนี้เราอย่าคาดหวังทุกคนให้เป็นคนดี 100%มันไม่มีใครดี 100% ในเรื่องนี้เลยแล้วมันก็แบบเราก็เหมือนตั้งใจแบบสะท้อนชีวิตจริงอะเนาะว่าแต่ละคนมันก็มีมุมของตัวเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ก็ยังไม่อยากบอกว่าเราดีหรือเราร้ายก็ต้องรอดูกันเองค่ะก็นอกจากดีหรือร้ายแล้วเนี่ยก็อยากให้ดูจบ6 EP ก่อนแล้วค่อยตัดสินว่าแต่ละคนเป็นยังไงเพราะว่าทุกอย่างมันเกิดขึ้นได้ในทุก EP นี่ว่าตลอดทั้งเรื่องอ่ะมันน่าจะค่อยๆอุ่นเพราะนี่รู้สึกว่าตอนแรกอ่ะมันดูแฟลตหน่อยแต่ว่าแบบ
เฮ้ยพอเราได้สนิทกันมากขึ้นได้ไปทำกิจกรรมอะไรต่างๆร่วมกันมันค่อยๆแบบมีเริ่มเข้าไมโครเวฟละเริ่มเข้าไมโครเวฟค่อยๆอุ่นขึ้นเรื่อยๆแล้วอะไรเงี้ยแต่แบบเฮ้ยจาก EP ล่าสุดทำไมมันแบบเกิดอะไรขึ้น ไฟไหม้ไมโครเวฟ เลย ไฟไหม้ไมโครเวฟเลย คนดูช็อตเลย เกือบจะเป็นพ่อหนุ่มไมโครเวฟอะไรอย่างงี้ แต่อันนี้กลายเป็น ไม่ เตาเผาเลย เตาเผาเลยปฏิกูล นานครับ เหงาเหรอ เหงา หนูขอนึกก่อนนะ ถ้าเหงาว่านี่คิดว่าโซฟีเพราะว่าเอมี่อ่ะก็ยังมีแบบคนลุมล้อม ใช่ ถูกไหม แต่เพราะด้วยความที่เอมมี่มันเหงาจากที่บ้านเขาไม่รักเขาเลยต้องมาหาสิ่งอื่นเพื่อทบความเหงาตรงนี้ แบบฉันไม่อยากจะเหงาแล้ว ใช่ฉันไม่อยากจะเหงาแล้วเลยมาหาเพื่อนๆที่โรงเรียน ฉันเหงาแทนเพราะว่าจริงฉันมีเพื่อนค่ะ โซฟีในเรื่องไม่มีเพื่อน รักไม่ยุ่งมุ่งแต่เรียน โอ้ย เพื่อนก็ไม่ยุ่ง รู้สึกว่าถ้าไปหลังๆอ่ะจะช่วยกันหายใจละ ใช่ ใช่ จริง ถ้าเป็นแบบ EP หลังๆแล้วอ่ะ ใช่ ก็คือจะช่วยกันหายใจละแรกๆอาจจะยัง อาจจะแย่งกันอยู่อาจจะแย่งกันอยู่ คือ อ แรกๆอาจจะเป็นแบบนาโนไม่อยากให้เจนมาแย่งพื้นที่ของตัวเอง อย่ามาแย่งอากาศหายใจฉันไม่ชอบอะไรอย่างเงี้ย แต่เจนก็จะยังสู้ ใช่ ยังจะแบบแย่งจะ คือ แย่ ดื้องมากคือดื้อรั้นมาก ใช่ แต่ว่าหลังๆก็รู้สึกว่าพอนาโนมีปัญหา เจนเป็นคนช่วยแก้ปัญหาทุกอย่างเลยเป็นคนที่อยู่เคียงข้างเรามาตลอดเลยเหมือนเขาเป็นออกซิเจนให้เรา เห็นไหมล่ะ เห็นไหมไม่ใช่ CO2 แล้วนี่เห็นไหมล่ะ ซ่อนตัวตนสำหรับมุกก็รู้สึกว่าครูนรินทร์เหมือนจะลึกๆเหมือนจะเข้าข้างนักเรียนแต่ว่าจริงๆเวลาที่เราอยู่กับคุณแม่อธิการเราก็เข้าข้างคุณแม่อธิการเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยแต่จริงๆแล้วเราไม่ได้มองว่าเราเป็นคนไม่จริงใจแต่ว่าเราเลือกที่จะกรองหลายๆอย่างเพราะเราเป็นคนกลางเพื่อให้ทุกคนไปด้วยกันได้อย่างเงี้ยค่ะ ของมิงซ่อนความจริงค่ะเพราะว่าตอนเราอยู่กับนารินเนี่ยจริงๆเราก็เป็นตัวของตัวเองนั่นแหละแต่ว่ามันมีบางพาร์ทที่เราไม่สามารถเล่าทุกอย่างอะไรได้เปลี่ยนใจไปทั้งชีวิตเลยไม่ได้พูดอะไรเลยใช่ไหมคะ นี่ไงมีซีนล่าสุดเลย ซีนล่าสุดเนี่ยไม่ต้องพูด ปั อะ จ ไร จุบัน เลย ปัจจุบันคือจบที่ EP 5เนาะ ใช่ ฉากจบเลยฉันไม่ได้พูดอะไรเลย ไม่ได้พูดอะไรเลยเป็นการกระทำของเบล ที่แบบทำต่อคุณนรินทร์อะไรเงี้ยแล้วนี่ก็แบบตัดอยู่ที่การตัดสินของเอิญเลยที่เข้าไปเห็นซึ่งแบบในภาพที่เห็นเนี่ยก็แอบปวดใจนะแอบปวดใจมากเลยล่ะไม่ธรรมดาไม่ธรรมดามีผลต่อชีวิตเอิญในเซสชั่นถัดไปมากๆ มันจะเป็นอะไรกันต่อนะ มันจะเป็นยังไง ตัดซีนหวาน แต่ถ้าเราอยู่ห่างๆกันในซีนอะแบบไม่ได้หวานกันอะเราก็ยังมองกันปะ ใช่ เพราะว่ามันก็มีซีนที่เราแค่ส่งสายตากันทุกคนดูก็รู้ว่าเรารู้สึกอะไรแล้วตัวเอมมี่โซฟีก็รู้ด้วยว่าต่างฝ่ายต่างรู้สึกอะไรกันถึงมองกันด้วยสายตาแบบนั้นใช่ ถึงแม้จะเป็นซีนแบบร้องไห้อะนี่ว่าสายตาเราอะมันก็แบบผูกพันอะ ถูก ถ้าในตัวละครอ่ะรู้สึกว่าถ้าพูดความจริงออกมาอาจต้องใช้เวลาสักนิดนึงในการอยู่ด้วยกันแต่ไม่ได้จะเดินออกจากกันหรอกแต่ว่าอาจจะต้องใช้เวลาใช่เพราะรู้สึกว่าส่วนตัวเจนแล้วอ่ะเจนน่าจะเขาเรียกว่าพยายามหาเหตุผลแล้วก็หาแบบแฟกต์จริงๆอะไรอย่างเงี้ยใช่เพื่อมาแบบซัพพอร์ตการตัดสินใจของตัวเองที่ว่าตัวเองจะทำอะไรสักอย่างหนึ่ง ส่วนถ้าพลอยมองในมุมมองนาโนอ่ะคือพลอยรู้สึกว่านาโนมันเด็กมากอ่ะคือบางทีอ่ะมันเป็นคนแบบยังยอมรับความจริงไม่ได้ขนาดนั้นอ่ะครั้งแรกมันอาจจะเดินหนีไปก่อนแต่พลอยเชื่อว่าเจนอ่ะจะเป็นคนดึงมันกลับมาแล้วมากอดกันใช่คือจริงคิดว่าเป็นอย่างนั้นเหมือนกันใช่ ระยะอันตรายค่ะ คิดว่าเป็นระยะอันตราย เพราะว่าต่างคนต่างไม่รู้ใจกันแล้วมิงคิดว่าเป็นระยะปลอดภัยเพราะเราเชื่อใจเขาว่าในเส้นทางที่ถึงแม้เราจะแยกกันอะถึงเขาเติบโตไปยังไงพอเรากลับมาน่าจะกลับมาเหมือนโคจรได้ไม่ยากค่ะเหมือนเวลาเราแบบเขาเรียกว่าอะไรพอเวลาห่างกันอะถึงกลับมาเจอกันก็คลิกกันได้ง่ายก็เลยคิดว่าถึงแม้ว่าจะมีแกปที่ห่างไปก็ไม่ได้เป็นปัญหาขนาดนั้นใครจะพังกว่ากันดีนะ หรือฉันใครจะไปคืออ่ะถ้าอย่างของเบลอะมันพังมาอยู่แล้วก็ถูกปะล่ะก็จริงอ่ะมันพังแบบจิตใจมันบอบช้ำมาอยู่แล้วเอาจริงๆไม่รู้เลยว่า
ถ้าเกิดไม่ได้เจอกันมันคงเรียกว่ามันคงไม่ได้มีสีสันอะไรมากขึ้น ใช่ มากกว่าเดิมอะไรเงี้ยมันคงเป็นอย่างนั้นมากกว่าแบบก็กลายเป็นแบบคนที่ไม่เอาสังคมและสังคมก็ไม่เอามันด้วยต่อไปอะไรเงี้ยแล้วก็อาจจะเป็นโรคปอด อยู่อย่างนั้นบนดาดฟ้าน่ะ อยู่แค่ตรงนั้นนั่นแหละก็คือหาไม่เจออยู่บนดาดฟ้าละก็คิดว่าคงเป็นแบบemotional แบบนี้ตลอดเวลาถ้าเกิดไม่ได้เจอเอิญใช่เพราะนี่ก็รู้สึกว่าถ้าสมมติว่าเบลไม่ได้เจอเอิญเนี่ยก็คืออาจจะไม่มีเพื่อนแบบว่าก็อยู่อย่างนั้นแหละแต่เบลก็ไม่ได้เดือดร้อนก็อยู่ของตัวเองนั่นแหละแต่มันก็อาจจะไม่ได้มีสีสันของความแบบเสน่ห์ของความแบบความรู้สึกของการมีเพื่อนเป็นแบบนี้หรืออะไรเงี้ยส่วนของเอิญก็จะมีความรู้สึกว่ามีเบลเข้ามามันก็เหมือนมีคนมาเข้าใจในตัวemotional support มา support ความรู้สึกด้วยอะไรอย่างเงี้ยสำหรับมินท์อะของโอปอลอะจะไม่ได้มีท่าทางที่แบบเกิดขึ้นประจำแต่ว่ามันจะมีสิ่งหนึ่งที่แบบว่าตอนเล่นเรารู้สึกชอบก็คือตอนที่เธอเช็ดน้ำตาให้ฉันซีนที่ร้องไห้แล้วแบบเขาพยายามปลอบคือโอปอลจะเป็นคนที่ชอบ improvise แบบใส่บทเข้าไปแล้วแบบมันดีมากในเรื่องไม่ขอบคุณนะเลยคงเป็นอย่างที่พี่มินบอกเพราะหนูยังหาเขาตัวเองไม่เจอตัวละครชนะแต่คนข้างในแพ้หรอซีนที่ทะเลาะกับเจนตรงสนามกีฬาสีเรื่องแบบแกฉีกสมุดช้อนหลออะไรอย่างนั้นน่ะเพราะว่าพอรู้สึกว่านาโนอ่ะมันรู้อยู่แก่ใจแล้วว่ามันทำอะไรอยู่มันผิดอะไรต่อให้มันตบกับเจนแล้วมันชนะแต่พลอยคิดว่าลึกๆมันรู้สึกว่าตัวเองไม่ได้ชนะกับเรื่องนี้อะไรเงี้ยสำหรับตัวเจนเองคิดว่าก็น่าจะเป็นแบบตอนที่ตามนาโนไปดูแมวว่าแบบคิดว่าตอนแรกคิดว่านาโนเขาจะไม่ได้เอาแมวไปรักษาจริงๆคิดว่าเนี่ยแหละมันคือแผนการที่จะต้องได้เอาคืนนาโนละแต่คิดว่าตัวเองต้องแน่นอนแต่ว่าพอมาเอาเข้าจริงๆแล้วอย่างเงี้ยก็คือนาโนเขาไปช่วยแมวจริงๆเขาเหมือนแบบทำความดีจริงเราก็รู้สึกผิดเองด้วยที่ว่าแบบเรามองเขาแบบไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยใช่ก็เลยชอบเขาเลยชอบเขาเลยเขาจิตใจดีโอ้ยแบบว่าแต่ว่าในเรื่องมันขมไงมันเพราะว่าทุกอย่างที่มันเกิดมามันเพราะเราห่วงคู่ของเราอะใช่ไหมที่เหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นระหว่างเราที่มันต้องห่างกันอะไรเพราะมันเกิดจากความเป็นห่วงมันไม่ได้แบบว่ามันเกิดจากปัญหาวัยเด็กอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าโตมาแต่ละคนก็ต่างไปมีชีวิตของตัวเองแล้วซึ่งการมาเจอกันก็เราอาจจะแบบมองต่างกันเพราะว่ารู้สึกว่าเหมือนมิ้งมาคราวนี้อาจจะแบบเป็นเพื่อนกับเราหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยถ้าเป็นเอิญเหรอก ลัวแบบไหนมากกว่านี่คิดว่าเอิญน่าจะกลัวเสียเบลไปส่วนฝั่งเบลตอบยากจังเลยอ่ะมีคำถามเต็มไปหมดเลยตอบยากจังเลยอ่ะนึงนะแต่สำหรับเบลอ่ะการเสียเพื่อนที่รู้ใจคนนึงไปมันก็คงไม่ดีหรอกไม่ดีแต่การแบบได้เขามาก็ไม่รู้ว่ามันคือเป้าหมายที่แท้จริงของเบลหรือเปล่าด้วยพอเบลก็ยังอยู่ในขั้นตอนสับสนกันอยู่ใช่ครับผมมันก็เลยแบบตอบยากนิดนึงแต่ถ้าให้เอ็นไปทางไหนก็คงแบบกลัวเสียเพื่อนแหละใช่ครับยากเนาะมันก้ำกึ่งอะถ้าเป็นของโซเฟียเอมมี่เป็น safe place แต่เราของเราอ่ะเป็น safe place ของกันและกันที่ต้อง hiding place ที่ต้อง hide ใช่เพราะในแรกนี่ก็คิดอยู่เพราะเอมมี่อ่ะก็ให้นี่รู้สึกว่าเอมมี่มันให้ safe place กับทุกคนแต่จนวันนึงเรามาเจอเขาอ่ะกลายเป็นว่าเราต้อง hiding ตรงนี้แต่แบบแล้วไอ้เนี่ยอันเนี้ยมันทำให้เราอุ่นใจมากกว่าอันนั้นเองอ่ะคือมันได้ทั้งสองแบบนะมันแล้วแต่บางคนเขาจะคิดอะไรอย่างเงี้ยอย่างในความรู้สึกเนี่ยถ้าคนที่เกลียดกันไปเลยอย่างเงี้ยอย่างน้อยเขาก็แบบซื่อตรงในความรู้สึกว่าเขาจะไม่ยุ่งกันอีกอ่ะเขาเกลียดกันไปแล้วแต่คนที่เข้าใจกันมากเกินไปอ่ะบางทีอ่ะเข้าใจกันมากเกินไปก็ไม่ได้ดีขนาดนั้นนะมันคิดแทนกันมันคิดแทนคนอื่นไปเลยอะไรอย่างเงี้ยบางทีมันไม่ได้ถามความเห็นของอีกฝ่ายอ่ะแล้วมันก็จะคิดแทนกันไปเองอะไรอย่างเงี้ยใช่แต่ถ้าเกลียดกันคือมันเกลียดกันมันไม่ชอบกันมันก็ห่างกันไปเลยรู้สึกว่ามันมีข้อดีข้อเสียต่างกัน
ค่ะก็อยากจะฝากเรื่องนี้เอาไว้ด้วยค่ะ นอกจากแบบหลายๆคนที่หลายๆคนเห็นแล้วมันก็จะมีคนชมเรื่องบทเรื่องโปรดักชันต่างๆนานาใช่ไหมคะก็มันดีใจมากๆเลยแล้วก็นักแสดงทุกๆคนนะก็ตั้งใจมากๆด้วยรวมถึงแบบเป็นดาวรุ่งใหม่ของเราละกันก็เป็นนักแสดงใหม่กันทั้งนั้นเลยนะคะ ก็อยากจะฝากด้วยทั้งมุกแล้วก็พี่ซูด้วยนะคะแล้วก็น้องๆทุกคนเลยค่ะเดี๋ยวครูฝากเองสำหรับใครนะคะที่ยังไม่ได้ดูเฉดนะคะมาดูเฉดอันคัทได้ค่ะทุกวันเสาร์นะคะ2 ทุ่มทาง YouTube ช่อง FRT Entertainment เย้ ก็ต้องรอดูทุกคนแบบให้การสนับสนุนแค่ไหนอะไรอย่างนี้